ซานตาริตาประเทศกวม U.S. Marines Fourth Reconnaissance Company Third Reconnaissance Battalion Third Marine Division Third Marine Expeditionary Force นาวิกโยธินสหรัฐกองร้อยลาดตระเวนจู่โจมกองพันลาดตระเวนที่3กองพลนาวิกโยธินที่3จากกำลังรบนาวิกโยธินพ้นทะเลที่3จากฐานที่ตั้งณโอกินาวาญี่ปุ่น British Royal Marines Juliet Company 42 Commando นาวิกโยธินสหราชอาณาจักรกองร้อยจูเลียตกองพันคอมมานโดที่42และฝูงบินเฮลิคอปเตอร์ต่อสู้ทางทะเลที่25ฉายา Island Knights เป็นฝูงบินเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพเรือสหรัฐซึ่งตั้งอยู่ที่ฐานทัพอากาศแอนเดอร์สันบนเกาะกวมและทหารเรือจากหน่วยเคลื่อนที่เร็วเก็บกู้วัตถุระเบิดที่5หรือชุดถอดทำลายอำมพันธ์ดำเนินการฝึกการแทรกซึมด้วยเรือจู่โจมลำน้ำและการเข้าตรวจค้นและยึดเรือต้องสงสัยบนเรือพี่เลี้ยงเรือดำน้ำ Submarine Tender USS Frank Cable AS-40 21 มีนาคม 2018 นาวิกโยธินซักซ้อมการเคลื่อนที่เข้าปฏิบัติการบนเรือในระหว่างการฝึกที่มีวิวัฒนาการหน่วยดำเนินการฝึกร่วมผสมเพื่อพัฒนาขั้นตอนการปฏิบัติงานที่เป็นมาตรฐานร่วมกันในสภาพแวดล้อมของการเข้าตรวจค้นและยึดเรือต้องสงสัยหรือ VBSS Physics Board Search and Seizure ดังนั้นพวกเขาจึงสามารถจัดเตรียมขีดความสามารถที่ยืดหยุ่นมากขึ้นและพร้อมปฏิบัติภารกิจอย่างมีประสิทธิภาพให้กับผู้บัญชาการกำลังรบทางภูมิศาสตร์ในมหาสมุทรแปซิฟิก VBSS หมายถึงการกระทำที่เข้าใกล้และขึ้นเรือเดินทะเลเพื่อจุดประสงค์ในการค้นหาจากนั้นอาจยึดของต้องห้ามหรือดำเนินการกับเป้าหมายอื่นที่ระบุบนเรือที่เป็นปัญหาปฏิบัติการอาจกำหนดเป้าหมายไปยังบุคคลซึ่งเป็นที่จับตามองบนเรือเดินสมุทรเนื่องจากการปฏิบัติการของกองเรือที่6ของกองทัพสหรัฐหลังจากเหตุการณ์9/11พยายามทำสิ่งที่เรียกว่า Leadership Interdiction Operations ปฏิบัติการสกัดกั้นการลักลอบของผู้นำคนสำคัญในขณะนั้นโดยมีแนวความคิดต่อผู้นำระดับสูงของอัลไคดาบางคนที่อาจพยายามหลบหนีออกจากอัฟกานิสถานผ่านช่องทางเดินเรือแต่ด้วยสถานะทางภูมิศาสตร์ที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลจึงไม่เคยได้รับการพิสูจน์ว่าถูกใช้เป็นเส้นทางหลบหนีที่เป็นไปได้สำหรับผู้นำอัลไคดาเนื่องจากไม่เคยมีใครค้นพบว่ามีความพยายามออกจากภูมิภาคดังกล่าวหน่วยปฏิบัติการพิเศษจะใช้เรือขนาดเล็กกว่าเรือเป้าหมายที่พวกเขาพยายามจะขึ้นนั่นหมายความว่างานของพวกเขาอยู่ใกล้ผิวน้ำมากกว่าดาดฟ้าเรือซึ่งหมายความว่าหน่วยปฏิบัติการพิเศษจะต้องขึ้นเรือขนาดเล็กไปยังเรือขนาดใหญ่ซึ่งมักจะทำได้โดยใช้บันไดเหล็กบันไดปีนเขาบันไดสำรวจถ้ำหรือเชือกไดนามิกที่ขับเคลื่อนขึ้นไปบนดาดฟ้าด้วยเครื่องยิงบางประเภทหรือถูกยกขึ้นขณะติดอยู่กับเสาด้วยตะขอเกี่ยวหรือตะขอเดี่ยวขนาดใหญ่ที่ด้านบนเพื่อยึดบันไดขึ้นไปบนดาดฟ้าของเรือเป้าหมายการปีนบันไดเหล็กขึ้นด้านข้างของเรือเดินสมุทรขนาดใหญ่ซึ่งอาจสูงตั้งแต่20ฟุตถึง50ฟุตหรือสูงกว่านั้นเป็นเรื่องยากเนื่องจากบันไดวางชิดกับตัวเรือทำให้ยากอย่างยิ่งต่อการยึดจับด้วยมือและฐานที่วางเท้าในระหว่างการปีนโดยทั่วไปแล้ว VBSS จะดำเนินการจากผิวน้ำของหน่วยปฏิบัติการพิเศษเช่น SEAL Combat Rubber Reading Craft เรือยางทางยุทธวิธียุทโธปกรณ์แทรกซึม
และ Mark V Special Operations Craft เรือเร็วตรวจการปฏิบัติการพิเศษที่ออกแบบมาสำหรับสนับสนุนปฏิบัติการของนักทำลายใต้น้ำจู่โจมแต่ก็สามารถทำได้โดยนักประดาน้ำจู่โจมทำการแทรกซึมโดยใช้เทคนิค Telescopic Pole เพื่อขึ้นเรือแน่นอนว่านักประดาน้ำจะต้องเคลื่อนย้ายเสาในการว่ายแทรกซึมซึ่งยุ่งยากแต่ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้เมื่อนักประดาน้ำมาถึงเป้าหมายแล้วพวกเขาก็จะตั้งเบ็ดเสาเกี่ยวกับตัวเรือและไต่ขั้นบันไดตะขอแล้วขึ้นไปบนเรือ U.S. Navy ถ่ายภาพโดย Mass Communication Specialist First Class George Court U.S. Marine Corps ถ่ายภาพโดย Carl King